ปลุกยักษ์ที่หลับไหลอยู่ในตัวท่านคุณผู้ฟังจะกลายเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองแบบเบ็ดเสร็จทันทีครับหากท่านทำตามคัมภีร์เล่มนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือ The Awakened Giant Within กันนี่จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังค่อยๆทำนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่จะทำให้ท่านค้นพบศักยภาพสูงสุดภายในตัวเองมันจะมีหลากหลายมิติครับสุขภาพสภาวะความสัมพันธ์การเงินการงานความสำเร็จอะไรก็ตามทุกท่านจะต้องสร้างภาพรวมมิติในชีวิตให้ประสบความสำเร็จก่อนแล้วเมื่อนั้นยักษ์ในตัวท่านจะตื่นครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วมันแตกต่างจากพอดแคสต์ที่ผมได้ทำมาในช่วงก่อนๆนะครับพอดแคสต์คลิปนี้จำเป็นที่จะต้องให้คุณผู้ฟังมีส่วนร่วมอย่างถึงที่สุดครับดังนั้นสิ่งแรกที่ผมอยากร้องขอให้คุณผู้ฟังทำก็คือเตรียมกระดาษเปล่า1แผ่นแล้วก็ปากกาหรือดินสอก็ได้ครับผมจะให้เวลา30วินาทีให้คุณผู้ฟังไปหยิบนะครับและทุกท่านครับหากทุกท่านค่อยๆไล่เรียงสิ่งที่มันอยู่ในความคิดตกผลึกผ่านตัวอักษรท่านจะเห็นความเป็นไปได้ใหม่ที่บางครั้งเรายังคิดไม่ถึงเลยว่าตัวเรามีศักยภาพขนาดนี้เลยเหรอ30วิครับขอให้คุณผู้ฟังหยิบปากกากับกระดาษมานะครับจับเวลาครับส่วนท่านใดที่ไม่สามารถเขียนได้จริงๆอาจจะลองคิดในหัวแล้วเมื่อกลับบ้านไปก็รีบเขียนลงกระดาษเอาตามนี้นะครับโอเคเหลืออีก20วินาทีครับเตรียมกระดาษกับปากกาได้เลยโอเคครับ30วิแล้วเรามาเริ่มกันนี่เป็นหนังสือของคุณโทนี่โรบบินส์นะครับเป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้เอาศาสตร์ของการพัฒนาตัวเองคุณผู้ฟังจะอยากให้จำคำนี้ไว้นะครับ NLP มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการโปรแกรมจิตวิทยาให้มนุษย์ใช้ศักยภาพตัวเองซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยว่ากันทีหลังครับเราจะมาเริ่มส่วนนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังเตรียมคิดภาพในหัวเลยว่าหากชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นใน5สิ่งนี้บ้างท่านถึงจะชี้นิ้วและบอกได้ว่านี่แหละท่านประสบความสำเร็จแล้วอันนี้แค่คิดภาพก่อนนะครับยังไม่ต้องเขียนอย่างแรกครับอารมณ์ใน1วันคุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองจะต้องมีอารมณ์แบบไหนถึงจะบอกว่านี่แหละอารมณ์ดีเป็นอารมณ์ของความสำเร็จ2ร่างกายคุณผู้ฟังจะต้องมีรูปร่างแบบไหนมีบอดี้แฟทเท่าไหร่มีน้ำหนักเท่าไหร่และมีระดับฟิตเนสความฟิตนะครับวิ่งได้กี่โลอะไรประมาณนี้คุณผู้ฟังคิดว่าคุณจะต้องมีฟิสิกอลแบบไหนถึงจะบอกว่านี่แหละคือร่างกายที่ปรารถนาคือฟิสิกอลที่เราต้องการมากที่สุด3ความสัมพันธ์ relationship ครับคุณผู้ฟังจะต้องมีความสัมพันธ์กับใครแล้วคนคนนั้นเขาควรจะเป็นแบบไหนท่านถึงจะบอกว่านี่แหละคือความสัมพันธ์ในอุดมคติคือเพื่อนที่ท่านอยากจะคบหาไปทั้งชีวิตคือสามีหรือภรรยาที่ท่านเชื่ออย่างสุดหัวใจหรือแม้แต่คนในครอบครัวเขาจะต้องเป็นแบบไหน4ครับ financial คุณผู้ฟังจะต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะกล้าบอกว่านี่แหละคุณมีอิสรภาพทางการเงินแล้วภาพที่มันป๊อปอัพขึ้นมาเป็นอย่างไรครับและตัวที่5ครับ time หรือ time เวลาใน1วันใน1เดือนใน1ปีคุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองควรจะใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรมากที่สุดถึงจะบอกว่าชีวิตนี้ใช้เวลาได้คุ้มค่าแล้วว้าวนี่แค่เป็นภาพที่ออกมาในหัวนะครับการที่ผมเริ่มให้ความสำคัญกับสุขภาพสมองมากขึ้นทำให้ผมมีโอกาสได้รู้จักหนังสือ2เล่มนี้ครับ The Omega 3 Connection และ The Omega RX Zone ประเด็นสำคัญของหนังสือ2เล่มนี้ครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องรู้การบำรุงสุขภาพสมองด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพสมองของท่านเพิ่มขึ้นและยังชะลอความเสื่อมของสมองด้วยและทุกท่านครับเราใช้สิ่งนี้ตลอดเวลาหากสุขภาพสมองดีทุกอย่างในชีวิตก็จะดีตามซึ่งดร.สตรอว์และดร.แบร์รี่ครับก็ได้กล่าวเอาไว้เราควรเติมโอเมก้า 3ให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องได้รับเพราะยุคสมัยใหม่เราขาดโอเมก้า 3
และวิถีชีวิตประจำวันของเราทำให้เราได้รับโอเมก้า6มากขึ้นมันทำให้ความสมดุลของร่างกายถดถอยลงและแน่นอนมันมีปัญหาต่อสุขภาพสมองครับและทุกท่านครับด้วยความที่ผมทานโอเมก้า3 Norway Daily จาก Clarity เป็นประจำทุกวันนะครับผมทานจริงๆนะครับและด้วยนิสัยของการบำรุงสมองด้วยสิ่งนี้นี่เองทำให้สมองผมมีประสิทธิภาพมากขึ้นการจัดระเบียบความคิดการจัดระเบียบชีวิตมันก็มีประสิทธิภาพตามและทุกท่านครับสุขภาพสมองเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวเลยเราใช้สิ่งนี้ตลอดเวลาหากเราบำรุงสิ่งนี้ดีชีวิตความคิดเราก็จะดีและ Clarity ครับพร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางให้กับทุกท่านหากทุกท่านต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมครับสามารถดูได้ที่ลิงก์ clarity.asia/thelibrarybrain หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะวางไว้ที่ description ให้อ๋อแล้วเขาก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยนะครับไว้เรามารอดูกันเอาละครับเราจะมาเริ่มเฟสที่1กันผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่สามารถสรุปจบได้ในพาร์ทเดียวเพราะมันมีบทเรียนหลายอย่างอยากให้คุณผู้ฟังค้นพบมากแล้วก็ดูความหนานะครับหนังสือเล่มนี้หนามากมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับยังไม่ได้รับการแปลไทยเฟสแรกครับ unleash your power ปลดปล่อยพลังที่อยู่ในตัวท่านหลังจากที่ทุกท่านเรียนเฟสนี้จบครับท่านจะค้นพบศักยภาพสูงสุดไม่มีใครเชี่ยวชาญได้เท่านี้ไม่มีใครรู้ความจริงสูงสุดได้เท่ากับคนนี้คนนั้นคือใครรู้ไหมครับตัวท่านเองมีแค่ตัวคุณผู้ฟังครับที่รู้ความจริงสูงสุดในชีวิตของตัวเองและเรามาค้นหาไปด้วยกันข้อแรกครับ decision about your life now คุณจะต้องตัดสินใจเลือกครับคำว่าตัดสินใจในที่นี้คุณตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จคุณตัดสินใจที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินคุณตัดสินใจที่จะเลือกคนที่คบหาแล้วทำให้ชีวิตคุณได้ดีคุณตัดสินใจที่จะควบคุมเวลาชีวิตและไม่ปล่อยให้โลกภายนอกหรือผู้อื่นมาขโมยเวลาของคุณไปทั้งหมดต้องเริ่มต้นที่สิ่งนี้ครับหากคุณผู้ฟังไม่ทำสิ่งนี้ความรู้ต่อจากนี้แทบจะไม่มีประโยชน์เลยตัดสินใจครับดังนั้นผมจะส่งชุดคำถามนี้ให้คุณผู้ฟังครับชีวิตที่คุณกำลังใช้อยู่ตอนนี้คุณได้ตัดสินใจเลือกแล้วหรือยังหรือคุณไม่ได้ตัดสินใจเลยมีใครก็ไม่รู้มาเลือกให้กระแสสังคมแรงกดดันจากผู้คนรอบข้างทำให้เราต้องเผชิญกับชีวิตแบบนี้ซึ่งต้นเหตุเดียวก็คือการตัดสินใจครับข้อนี้ลึกซึ้งมากนะครับมันมีปรัชญาแฝงอยู่ if you don't have a plan for life someone else does หากท่านไม่มีเข็มทิศหรือไม่มีแผนชีวิตเดี๋ยวจะมีคนมาเขียนให้และส่วนใหญ่แล้วผลลัพธ์จากการที่ผู้อื่นมาเขียนแผนชีวิตให้เราจะไม่พึงพอใจเราจะรู้สึกไม่มีความสุขเราจะรู้สึกขาดอิสรภาพและต้นเหตุคือใครครับเราครับดังนั้นหลังจากนี้ครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมให้คุณผู้ฟังเป็นผู้ตัดสินใจกุมชะตาชีวิตของตนเองในโลกนี้หากแบ่งแยกทัศนคติของมนุษย์จะแบ่งแยกออกมาได้อยู่2 อย่างประเภทแรกก็คือยอมเป็นทาสต่อสถานการณ์ภายนอกไม่ตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตเมื่อเกิดอะไรขึ้นสิ่งแรกที่เขาทำก็คือชี้นิ้วโทษผู้อื่นนี่คือกลุ่มคนประเภทที่1กลุ่มคนประเภทที่2คือกลุ่มคนที่ตัดสินใจเลือกเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตเมื่อเกิดอะไรขึ้นเขาจะถามหาสาเหตุที่เขาพอจะรับผิดชอบได้และหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามีอำนาจในการรับผิดชอบมันครับสิ่งที่กำหนดความแตกต่างระหว่าง2ทัศนคตินี้คือการตัดสินใจเลือกครับเห็นไหมครับมันมีปรัชญาซ่อนอยู่ทีนี้ครับคุณผู้ฟังผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพตัวท่านในอุดมคติคนที่ดีที่สุดเท่าที่ท่านจะเป็นได้คนนั้นเขาควรจะเลือกทัศนคติไหนครับระหว่างการเป็นเหยื่อโทษทุกสิ่งหรือการเป็นผู้รับผิดชอบมองหาต้นเหตุแล้วก็ลงมือแก้ปัญหาด้วยตัวเองคุณผู้ฟังคิดว่าตัวตนที่ดีที่สุดของท่านเขาจะเลือกทางไหนครับผมเชื่อว่าทุกท่านได้คำตอบแล้วอย่างที่ผมบอกครับหนังสือเล่มนี้คำตอบที่ดีที่สุดที่ท่านจะได้รับไม่ได้มาจากใครเลย
มาจากตัวท่านเองข้อแรกจบไปครับข้อนี้สำคัญมากนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาต่อยอดเป็นข้ออื่นๆข้อที่2 dreams of destiny ทีนี้แหละครับกระดาษกับปากกาที่ผมให้ทุกท่านเตรียมทุกท่านจะได้ใช้ต่อจากนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังหลับตาครับแล้วก็คิดภาพสมมุติในตอนนี้วินาทีนี้คุณผู้ฟังไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยไม่มีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้นคุณได้เลยและถ้าหากคุณไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยในชีวิตทั้ง5มิตินี้คุณผู้ฟังจะตั้งเป้าหมายอย่างไรครับค่อยๆจินตนาการมานะครับข้อแรกสภาวะอารมณ์ทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังเขียนนะครับเขียนในส่วนหนึ่งของกระดาษนะครับไม่ต้องเขียนเต็มก็ได้สภาวะอารมณ์ในอุดมคติของท่านเป็นอย่างไรหรือใน1 วันสภาวะอารมณ์ของคุณจะต้องเป็นอย่างไรซะเป็นส่วนใหญ่คุณถึงจะบอกว่าวันนี้คุณอารมณ์ดีและมีความสุขผมจะช่วยนึกคำให้นะครับปล่อยวางสุขสงบรักและเมตตากรุณาเป็นกลางมีเหตุผลสุขุมซื่อสัตย์จริงใจผมจะเลือกคำมาให้ประมาณนี้นะครับกล้าหาญและกตัญญูค่อยๆคิดครับสภาวะอารมณ์แบบไหนที่เป็นสภาวะอารมณ์ในอุดมคติของท่านอันนี้คืออารมณ์นะครับตัวแรกหากยังคิดไม่ออกสต็อปแล้วก็ค่อยคิดก็ได้ครับข้อที่2 physical ร่างกายแบบไหนที่ท่านกล้าบอกว่านี่แหละคือร่างกายในอุดมคติ physical ผมจะแบ่งออกมาเป็น2โซนนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่ม2โซนเรามาตั้งแบบนี้ก่อนคุณผู้ฟังอยากมีรูปร่างแบบไหนครับเลือกได้เลยไม่มีรูปร่างใดในโลกนี้ที่ดีที่สุดครับอยู่ที่ว่าคุณพอใจกับมันหรือเปล่าการดูแลรูปร่างคือตัวแรกที่จะเอาไปต่อยอดการดูแลสภาวะและการดูแลจิตวิญญาณหากร่างกายดีท่านก็จะบริหารสิ่งอื่นๆดีได้ด้วยดังนั้นฟิสิกอลจำเป็นมากครับรูปร่างในอุดมคติเป็นแบบไหนครับจะเขียนน้ำหนักมาเลยก็ได้ส่วนสูงอาจจะยากนิดนึงนะครับถ้าเราอายุเยอะแล้วแต่ถ้าท่านใดอายุยังน้อยส่วนสูงก็อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในอุดมคติก็ได้ทีนี้ครับฟิสิกอลเราจะมาแบ่งหลักๆออกเป็น2โซนก็คือฟิตเนสและเฮลท์ฟิตเนสก็คือสมรรถภาพในการใช้ร่างกายเช่นนักกีฬานะครับคุณผู้ฟังอยากได้ฟิตเนสในระดับไหนถ้าท่านเป็นคนชอบวิ่งอยากวิ่งได้สักกี่กิโลภายในเวลาเท่าไหร่หรือถ้าชอบว่ายน้ำก็ลองลิสต์ออกมาถ้าชอบเล่นเวทอยากยกได้หนักขนาดไหนแต่อาจจะกะกิโลได้ยากนิดนึงนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นหรือถ้าท่านใดเป็นสายบอดี้เวทอยากจะออกกำลังกายท่าไหนได้ล่ะฟิตเนสครับแต่ส่วนใหญ่ผมอยากจะให้แบ่งออกมาเป็นคาร์ดิโอกับเวทนะครับเพราะมันจะส่งเสริมซึ่งกันและกันต่อไป health สุขภาพ health ในที่นี้ก็คือความสมดุลภายในครับอยากจะหายปวดหลังอยากจะเดินได้คล่องอย่างน้อยอาจจะวิ่งได้สักเล็กน้อยก็ยังได้มันจะเป็นสุขภาพความสมดุลในชีวิตสุขภาพแบบไหนคือสุขภาพที่อยู่ในอุดมคติของท่านไม่ปวดหัวนอนหลับสนิทกินอาหารได้เต็มที่ขับถ่ายคล่องอะไรก็ได้ครับลิสต์ออกมาให้ตัวท่านเองหน่อยและผมไม่รู้คำตอบของคุณผู้ฟังแน่ๆมีแค่คุณผู้ฟังที่รู้ครับทีนี้เรามาที่สเตทฟิสิกอลตัวที่3นะครับ relationship ข้อนี้ลึกซึ้งมากเรามาเริ่มที่โซนเพื่อนกันก่อนคุณผู้ฟังคิดว่าถ้าชีวิตนี้ไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยในการเลือกเพื่อนคุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองจะต้องมีเพื่อนแบบไหนถึงจะรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตนี้มีมิตรภาพที่ดีเหลือเกินดีใจที่ได้เจอคนเหล่านี้เพื่อนเหล่านั้นจะต้องมีนิสัยใจคออย่างไรครับจริงใจไม่ท็อกซิกพูดความจริงซื่อสัตย์เป็นผู้ให้เป็นกิฟเวอร์หรืออะไรก็ได้ที่มันป๊อปอัพขึ้นมาอันนี้คือเพื่อนครับทีนี้ส่วนที่2คู่รักของท่านสามีภรรยาเดี๋ยววันหนึ่งท่านจะต้องรับมือหรือบางท่านก็ต้องรับมือณตอนนี้อยู่แล้วคนรักในอุดมคติของคุณผู้ฟังคนนั้น
เขาควรจะมีนิสัยใจคออย่างไรครับเขาสนับสนุนคุณผู้ฟังในด้านไหนได้บ้างเขาเป็นผู้รับฟังและพูดคุยกับท่านอย่างไรเขาเป็นคนเก็บตัวหรือเป็นคนชอบเข้าสังคมเขาเป็นคนชอบทำอาหารหรือเขาเป็นคนชอบทำงานอดิเรกลองลิสต์ออกมาดูครับทีนี้เราจะจบเรื่องความสัมพันธ์ไว้เท่านี้ครับตัวที่4การเงิน finance โอ้ข้อนี้ลึกซึ้งมากครับเพราะเป็นสิ่งที่มันวัดค่าได้และเชื่อว่าเราทุกคนก็เชื่อว่าความร่ำรวยจะทำให้ชีวิตเราดีแน่นอนครับการมีอิสรภาพทางการเงินมันก็เป็นอีกพื้นฐานหนึ่งที่เชื่อมโยงกับความมั่นคงในชีวิตเรามาเริ่มกันหากไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยคุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองจะต้องมีเงินเท่าไหร่ในตอนนี้ถึงจะบอกว่าตัวเองรวยแล้ว10 ล้าน100 ล้านพันล้านแสนล้านอะไรก็ได้ครับกับ2แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองจะต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะกล้าบอกว่าโอ้โหชีวิตนี้ประสบความสำเร็จในด้านการเงินแล้วลองลิสต์ออกมาครับหรือถ้าบางท่านเป็นนักลงทุนท่านอาจจะไม่ได้มองตัวเงินสดท่านอาจจะมองเป็นทรัพย์สินก็ได้ครับอยากจะมีทรัพย์สินมูลค่าเท่าไหร่อยากจะมีอสังหาโดยรวมแล้วมีมูลค่าเท่าไหร่มีเขาเรียกว่ายิวหรือปันผลจากการปล่อยเช่าเท่าไหร่หรือถ้าท่านเป็นนักลงทุนอย่างอื่นท่านคิดว่าท่านจะต้องมีปันผลปีละเท่าไหร่ล่ะถึงจะบอกว่านี่แหละประสบความสำเร็จในการลงทุนแล้วการเงินไม่มีสูตรตายตัวครับเลือกมาได้เลยทีนี้ครับจบเรื่องการเงินไปตัวที่5เวลาครับนี่คือทรัพยากรที่อาจจะใช้คำว่าขาดแคลนที่สุดก็ว่าได้หรืออย่างน้อยมันก็หาเพิ่มไม่ได้เลยเวลาชีวิตของเรานั่นเองผมอยากให้คุณผู้ฟังดูเป็นสเกลวันครับเพราะดูง่ายดีใน1 วันท่านคิดว่าจะได้ใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรถึงจะบอกว่านี่แหละใช้เวลาได้คุ้มค่ามากแล้วตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บสิ่งแรกที่ทำชั่วโมงแรกที่เริ่มทำกิจวัตรคืออะไรครับถึงจะบอกว่าโอ้โหเช้านี่คือเช้าที่ดีมากเลยผมเชื่อว่าไม่ใช่การถ่ายโซเชียลมีเดียแน่ๆและกิจวัตรยามเช้าจบไปทำงานคุณผู้ฟังคิดว่าวันหนึ่งท่านควรจะทำงานอะไรที่จะบอกว่านี่แหละได้ทำงานที่สำคัญแล้วมันเสร็จจริงๆรู้สึกเหนื่อยแต่คุ้มภาพนั้นเป็นแบบไหนครับลองเขียนมันออกมาแล้วเมื่อกลับบ้านมาสิ่งแรกที่ท่านทำมีอะไรบ้างที่จะทำให้ท่านบอกว่าโอ้โหเป็นกิจวัตรที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองรู้สึกเติมเต็มมากเลยผมเชื่อว่ามันไม่ใช่การหยิบขนมแล้วก็นั่งอยู่บนโซฟาดูโซเชียลมีเดียแน่ๆครับเพราะท่านจะรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าเดิมซะอีกถ้าลองสังเกตดีๆมันจะเป็นแบบนั้นครับแล้วก่อนนอนคุณผู้ฟังคิดว่ากิจวัตรอะไรที่จะทำให้ท่านหลับได้อย่างสบายใจครับและคุณผู้ฟังจะนอนกี่ชั่วโมงครับผมถามคำถามนี้เรื่อยๆและทุกท่านก็จะเริ่มเห็นกระบวนการดำรงเวลาชีวิตของท่านและคนที่จะรู้ประสิทธิผลของมันมากที่สุดก็คือตัวท่านเองเอาล่ะครับคุณผู้ฟังยังจำตอนแรกได้ไหมครับที่ผมบอกว่าหากท่านไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเลยในชีวิตท่านจะเลือกเป้าหมายทั้ง5มิตินี้อย่างไรและจริงๆแล้วนะครับอันนี้คือแฟกต์ท่านก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมาตั้งแต่แรกแล้วครับคุณผู้ฟังสามารถตัดสินใจเลือกเดินหน้าเข้าหาเป้าหมายนั้นได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยส่วนข้อจำกัดหรือปัญหาจริงๆนั้นมันมาจากความคิดของเราทั้งหมดเลยครับสมมติผมเกิดมาไม่ได้ร่ำรวยและผมอยากมีอิสรภาพทางการเงินสิ่งที่ผมทำผมก็แค่ไปเริ่มหางานเก็บออมเริ่มคิดวางแผนการต่อยอดศักยภาพงานหรือเอาไปลงทุนกับธุรกิจผมมีทางเลือกเพียบเลยครับและคุณผู้ฟังก็ทำได้ด้วยทีนี้คำถามก็คือแล้วอดีตจะยังมาเป็นผลต่อความสำเร็จในอนาคตอยู่หรือไม่ไม่ครับนี่คือใจแอนตัวแรกที่อยู่ในตัวคุณผู้ฟังครับทุกท่านไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเลยส่วนใหญ่ข้อจำกัดที่เรารู้สึกเราคิดไปเองครับเพราะย้อนกลับไปข้อแรกครับท่านตัดสินใจที่จะเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราตัดสินใจเลือกครับ
ห็นไหมครับกลายเป็นหนังสือปรัชญาไปแล้วตอนนี้เอาละครับทีนี้คุณผู้ฟังเห็นเป้าหมายตัวเองแล้วผมขอให้เลือกออกมาแค่3ข้อครับอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่านี่แหละ3ข้อนี้ก่อนเพราะถ้ามันเยอะกว่านั้นเดี๋ยวท่านจะโฟกัสไม่ถูกลองย้อนกลับไปดูนะครับ5มิติที่ท่านเขียนไว้หากผมให้เลือกมาแค่3อย่างมีอะไรบ้างเขียนต่อจาก5มิติที่ทุกท่านเขียนไว้ก่อนหน้าครับเลือกมาแค่3ข้อพอแล้วเดี๋ยวเราจะใช้3ข้อนี้ในการประยุกต์ต่อยอดกับบทเรียนต่อไปครับเอาละครับค่อยๆทำครับเรามาที่ข้อต่อไปครับข้อที่3ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วข้อจำกัดทั้งหมดในชีวิตมันไม่ได้มีอยู่จริงเลยเราคิดไปเองแล้วตัวต้นเหตุที่ทำให้เราคิดถึงปัญหาคิดถึงความเป็นไปไม่ได้นั้นคือสิ่งที่เรียกว่า belief ครับหรือความเชื่อความเชื่อคืออะไรความเชื่อคือระบบอัตโนมัติของมนุษย์ซึ่งถูกหล่อหลอมมาจากประสบการณ์แล้วมันทำให้เขามีมุมมองต่อโลกที่ฝังแน่นนั่นแหละครับความเชื่อหากคุณผู้ฟังเป็นคนที่ได้รับการปลูกฝังการพัฒนาตัวเองคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนให้คุณผู้ฟังได้เข้าหาความรู้ดีความเชื่อของท่านก็จะเป็นความเชื่อที่ผลักดันตัวท่านไปสู่ความก้าวหน้าและความสำเร็จตรงกันข้ามครับหากตัวผมเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีถูกปลูกฝังความเชื่อผิดๆแล้วก็ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนกระบวนความคิดหรือความเชื่อของผมก็จะทำให้ตัวผมถดถอยลงไปเรื่อยๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่ออายุเกินผมจำอายุไม่ได้นะครับเมื่ออายุเกินถึงจุดหนึ่งเราจะสามารถเลือกได้แล้วว่าเราจะเชื่อแบบไหนเพียงแค่ว่าเราจะต้องรู้ตัวก่อนว่าตอนนี้เรามีความเชื่ออย่างไรครับเพราะประโยคคลาสสิกครับหากเราเดินเข้าป่าแล้วเผลอเหยียบกับดักแล้วเราจะต้องการเอาขาออกจากกับดักสิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนเลยก็คือเราต้องรู้ตัวก่อนครับว่าเราเหยียบกับดักเข้าให้แล้วตรงนี้นะครับผมได้เปรียบเลยให้คุณผู้ฟังหากเราเริ่มต้นจัดการความเชื่อได้ทุกอย่างที่จับต้องได้จะเปลี่ยนไปหมดเลยเพราะความเชื่ออยู่ในหัวจับต้องไม่ได้แต่ประโยคที่ผมพูดบ่อยครับสิ่งที่จับต้องไม่ได้กำหนดทุกสิ่งที่จับต้องได้อยู่ผมอยากให้คุณผู้ฟังจำคำนี้ไว้นะครับ limiting belief ครับพูดตามผมก็ได้ครับ limiting belief ข้อจำกัดทางความเชื่อยกตัวอย่างนะครับอันนี้จะเป็น limiting belief ที่คุณผู้ฟังผมเชื่อว่าทุกท่านจะได้เจอแน่ๆก็ไม่ได้เกิดมารวยจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรตัวที่1ก็ไม่ได้เกิดมาหน้าตาดีโอกาสก็เลยน้อยตัวที่2ก็ไม่ได้มีคอนเนคชั่นก็เลยทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จตัวที่3ก็คุณพ่อคุณแม่ทำกับผมแบบนี้ผมเลยต้องเป็นแบบนี้ตัวที่4เพราะประเทศที่ผมอยู่ไม่ดีมันทำให้ผมไม่ประสบความสำเร็จเศรษฐกิจก็ล่วงโรยลงไปเรื่อยๆตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7มาเรื่อยๆคุณผู้ฟังครับนี่แหละครับ limiting belief และมันไม่ใช่ความจริงเลยเราต่างหากที่เชื่อว่ามันจะต้องเป็นความจริงและแน่นอนครับไม่ว่าเราจะเชื่อว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้สิ่งที่เราเชื่อมันกำหนดความถูกต้องที่จะเกิดขึ้นเสมอผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนความเชื่อของตัวเองนะครับต่อไปนี้ผมจะพูดประโยคต่อไปนี้และอยากให้ทุกท่านดูออโต้ทอทหรือความคิดอัตโนมัติที่มันป๊อปขึ้นมาให้ดีความสำเร็จคืออะไรครับคุณผู้ฟังตัวที่2ชีวิตคือและตัวที่3ผู้คนคือออโต้ทอทที่มันผุดขึ้นมาเป็นอย่างไรบ้างครับเอาละครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้เจอจากคอร์ส NLP ของคุณโอมฮาดินนะครับถ้าคุณผู้ฟังคลิปบ่อยๆก็น่าจะเห็นว่าทาง Life Elixir และก็ The Library ได้ร่วมงานกันอันนี้ไม่ใช่การขายนะครับแต่เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนมาจริงๆแล้วเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะยกระดับชีวิตคุณผู้ฟังได้ซึ่งจริงๆแล้วความรู้ทั้งหมดนี้แน่นอนว่าถ้ามีกระบวนการคอยช่วยท่านได้ลงมือทำจริงๆมีกิจกรรมมีการ incantation หรือทำให้ท่านได้ปลูกฝังความรู้นี้ไปลึกๆชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปแน่นอนดังนั้นครับอันนี้เป็นคำแนะนำจากตัวผมเองหากคุณผู้ฟังต้องการ community
หรืออยากจะเข้าร่วมกิจกรรมที่ทำให้ท่านได้ยกระดับศักยภาพตัวเองจริงๆหรือถ้าท่านรู้สึกว่าโอ้โหนี่แค่ฟังคลิปนี้ก็รู้สึกว่าได้เจออะไรหลายอย่างแล้วลองคิดดูสิครับถ้าท่านพาตัวเองไปรายล้อมด้วยสภาพแวดล้อมแบบนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นและถ้าคุณผู้ฟังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Life Enricher ได้เลยเดี๋ยวท่านจะเจอนี่คือคำแนะนำเป็นความปรารถนาดีที่ผมส่งให้ทุกท่านนะครับสุดท้ายแล้วครับเมื่อกี้คุณผู้ฟังได้เห็นออโต้ทอทหรือความเชื่อที่มันป๊อปอัพขึ้นมาแล้วคุณผู้ฟังยังจำช่วงเวลาที่นึกภาพความสำเร็จแล้วอยู่ดีๆมันเกิดความรู้สึกที่ว่าเราจะทำได้จริงหรอนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าออโต้ทอทและมันเป็นออโต้ทอทที่เป็น limiting belief ท่านจะต้องเอาชนะสิ่งนี้ให้ได้แล้วท่านจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยผมจะยกประโยคนึงมาให้คุณผู้ฟังครับซึ่งอยู่ในหนังสือเล่มนี้ We are what we think all that we are arises with our thoughts with our thoughts we make our world เราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความคิดของเราด้วยความคิดของเราเราสร้างโลกของเราขึ้นมานี่คือคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดทีนี้ผมให้คุณผู้ฟังรู้จัก limiting belief ของตัวเองหรือความเชื่อของตัวเองเรามาดูข้อที่ 4 how to get anything you want ทำอย่างไรเราถึงจะได้ทุกอย่างที่เราปรารถนาข้อนี้แหละครับเราจะมาไขความลับเพื่อที่จะเอาชนะเจ้า belief นี้กันหากคุณผู้ฟังมี belief ที่ดีอยู่แล้วหรือมีความเชื่อที่ดีอยู่แล้วมันก็เป็นแรงขับเคลื่อนท่านแต่ถ้าเรามีความเชื่อที่ยังฉุดรั้งเราอยู่ก็แค่เปลี่ยนก็แค่ตัดสินใจเปลี่ยนมันง่ายๆแค่นั้นเลยครับทำตามนี้ครับข้อแรกคุณผู้ฟังยังจำเป้าหมายทั้ง3ข้อที่ผมให้ท่านเขียนได้ไหมครับคุณผู้ฟังคิดว่ามันมีอะไรขัดขวางไม่ให้คุณได้เป้าหมายนั้นอยู่บ้างครับสมมุติผมอยากมีอิสรภาพทางการเงินเป้าหมายที่ขัดขวางผมอยู่ก็คือผมเชื่อว่าคนรวยไม่ดีผมรู้ตัวผมเขียนลงไปผมรู้สึกว่างานที่ผมทำไม่สามารถให้ผลตอบแทนเทียบเท่าศักยภาพที่ผมทำผมก็เขียนลงไปสิ่งที่มันพุดขึ้นมาในหัวคุณผู้ฟังคืออะไรครับแล้วข้อที่2ครับเรามาที่ข้อที่2หากไม่ทันสต็อปไว้ก่อนได้นะครับเป้าหมายทั้ง3ข้อหากคุณผู้ฟังทำมันไม่สำเร็จสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคืออะไรครับอยากมีสุขภาพอยากมีหุ่นที่ดีสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตหรือรู้สึกวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในทางที่ผิดอะไรที่คุณผู้ฟังคิดออกเขียนมาได้เลยครับสิ่งนี้เรียกว่าเพนทีนี้ตัวที่2โซนที่2แล้วถ้าหากคุณผู้ฟังประสบความสำเร็จกับ3เป้าหมายนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรครับอยากหุ่นดีสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตแล้วความมั่นใจนี้ต่อยอดไปสู่ผู้อื่นหรือบางทีการมีหุ่นที่ดีมันทำให้เรามีความมั่นใจแล้วถ้าเราเป็นผู้นำเราจะรู้สึกมีอิทธิพลบารมีของเราจะเพิ่มขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้นำที่ดีเป็นมุมมองที่เกิดขึ้นจากปรัชญาชีวิตของท่านเองอะไรก็ตามที่ท่านคิดได้ครับทีนี้ตัวที่3ครับข้อนี้อาจจะใช้เวลาระดับหนึ่งแล้วคุณผู้ฟังคิดว่ามันมีวิธีการอะไรบ้างที่จะทำให้ท่านเริ่มต้นทำได้ตั้งแต่วันนี้ครับอยากสุขภาพดีสิ่งแรกที่แนะนำครับไปจัดตู้เย็นก่อนไปเตรียมชุดวิ่งก่อนตั้งนาฬิกาปลุกก่อนได้หรือเปล่าเห็นไหมครับมันมีวิธีการมันมีโอกาสเยอะมากครับรอบตัวของเราเพียงแค่ว่าผมทำให้คุณผู้ฟังได้หาเจอเท่านั้นเองและทีนี้ครับลงมือทำครับแค่นั้นเลยหรือถ้าคุณผู้ฟังคิดวิธีการที่มันสามารถทำได้ภายในสัปดาห์ภายในเดือนภายในปีอย่าลืมกำหนดเดดไลน์นะครับเพราะเจ้าลิงจอมขี้เกียจในหัวของเรามันกลัวเดดไลน์ยิ่งมีเดดไลน์เรายิ่งกระตือรือร้นนั่นเองสุดท้ายครับเราจะจบข้อที่4ไว้เพียงเท่านี้คุณผู้ฟังได้เห็นความเป็นไปได้แล้วใช่ไหมครับทุกท่านเห็นโอกาสทุกท่านเห็นกระบวนการบางอย่างที่สามารถเริ่มต้นได้แล้วเจ้า belief เนี่ยแหละครับหรือ limiting belief จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรามาต่อที่ข้อที่5ครับหากคุณใช้กฎข้อนี้คุณจะมองเห็นความเป็นไปได้แม้จะต้องรายล้อมไปด้วยอุปสรรคก็ตาม the power of question ครับพลังแห่งการตั้งคำถาม
สิ่งนี้ทรงพลังมากนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมทำคลิปนี้มาผมไม่มีคำตอบอะไรให้คุณผู้ฟังเลยผมแค่ใช้คำถามเพราะสุดท้ายแล้วคนที่รู้ความจริงสูงสุดในชีวิตก็คือเจ้าของชีวิตคนนั้นครับใช่ครับคุณผู้ฟังเองดังนั้นการจะสร้างศักยภาพให้คนก็คือการใช้คำถามที่สร้างสรรค์และผมบอกเลยครับการสร้างคำถามและการฟังยากกว่าการมีคำตอบเสียอีกและผมกำลังส่งให้กับทุกท่านครับเรามาเริ่มข้อนี้กัน He who asks question cannot avoid the answers ผู้ใดที่มีคำถามที่ดีย่อมพบกับคำตอบที่สร้างสรรค์อันนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่ทุกท่านเขียนลงในกระดาษนะครับแต่ผมจะทำให้คุณผู้ฟังเห็นว่าพลังแห่งการตั้งคำถามมันทรงพลังขนาดไหนผมขอให้คุณผู้ฟังครับหลับตาแล้วก็หายใจเข้าลึกๆแต่ถ้าท่านขับรถอยู่ก็ไม่ต้องหลับนะครับเดี๋ยวรถท่านได้เข้าศูนย์ทำตามนี้นะครับลองตอบคำถามในหัวตัวเองวันนี้มีเรื่องดีๆอะไรบ้างลองนึกออกมาให้ผมหน่อยสัก3เรื่องครับเรื่องที่ทำให้คุณผู้ฟังเบิกบานใจรู้สึกดีบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเรียบง่ายเพียงแค่การได้นั่งกินกาแฟตอนเช้าได้นั่งอ่านหนังสืออะไรก็ได้ครับผมขอมา3เรื่องทีนี้ข้อที่2ครับรอบตัวคุณผู้ฟังในตอนนี้วินาทีนี้มีอะไรบ้างที่ท่านรู้สึกขอบคุณที่ยังมีมันอยู่ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังนึกออกแน่นอนมีเพียบเลยถูกต้องไหมครับและบางครั้งเราก็เผลอมองข้ามมันไปและตอนนี้ครับคุณผู้ฟังคิดว่าหลังจากที่ได้ตอบคำถามนี้แล้วทุกท่านรู้สึกดีขึ้นไหมครับผมกำลังทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกดีขึ้นโดยที่ผมไม่ได้บอกอะไรเลยแต่ท่านต่างหากได้บอกบางสิ่งที่มีความหมายให้กับตัวเองนี่คือพลังแห่งการตั้งคำถามครับดังนั้นไม่ว่าท่านจะเครียดสงสัยหวาดกลัววิตกกังวลจงหาคำถามที่จะทำให้ท่านค้นพบคำตอบเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องแต่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสงสัยในสิ่งที่สร้างสรรค์และนำมันมาประยุกต์ใช้เพื่อหาคำตอบผมให้คีย์ที่แพงมากไปแล้วนะครับคุณผู้ฟัง The Power of Question เรามาต่อกันที่ข้อต่อไปครับเราจะมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วสำหรับเฟสที่1 Create your metaphor จงสร้างเรื่องราวของท่านเองตั้งแต่ตอนนี้อย่ารอให้ผู้อื่นมาเขียนให้ทีนี้ครับผมเชื่อว่าในกระดาษจะยังมีที่ว่างอยู่หรือถ้าไม่มีก็พลิกไปนะครับเรื่องราวในชีวิตของคุณผู้ฟังควรจะเป็นแบบไหนระวังเรื่องเล่าที่อยู่ในหัวเราประเภทที่ว่าฉันมันแย่ฉันมันแก่แล้วฉันมันไม่มีทุนฉันมันอ่อนแอระวังเรื่องเล่าเหล่านี้ให้ดีครับเพราะไม่ว่าท่านจะเล่าอะไรให้ตัวเองฟังจิตใต้สำนึกหรือ subconscious mind หรือ unconscious mind จะรับไปทั้งหมดเลยคือเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่ซื่อมากครับและทีนี้ลองคิดดูนะครับหากวันหนึ่งเรารับแต่สารแย่ๆไม่ว่าจะเป็นจากโทรทัศน์จากโซเชียลมีเดียหรือบางทีอาจจะมาจากความคิดเราเองจิตใต้สำนึกของเราจะเป็นอย่างไรหรือจิตวิญญาณของเราจะถดถอยลงไปขนาดไหนยิ่งจิตวิญญาณของเราถดถอยไปอยู่ในโซนฟอสมากเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่แย่ๆเข้ามาถูกต้องไหมครับทีนี้แหละครับการสร้างเมตาฟอร์หรือการสร้างเรื่องราวในชีวิตของตัวเองจะทำให้จิตวิญญาณของท่านยกระดับสูงขึ้นผมขอให้คุณผู้ฟังนึกภาพตัวเองอุดมคติอีกครั้งหนึ่งแล้วผมจะให้ประโยคที่ทำให้ทุกท่านได้เติมคำบางคำลงไปแล้วทุกๆวันครับขอให้เอาประโยคนี้พูดกับตัวเองเช้าและเย็นหรืออย่างน้อยวันละครั้งทำซ้ำๆแล้วจิตใต้สำนึกของท่านหรือจิตวิญญาณของท่านจะเปลี่ยนไปเป็นโซน power ทันทีสิ่งนี้เรียกว่า one minute self mantra ครับหากคุณผู้ฟังจะต้องเล่าเรื่องราวที่ตัวเองเป็นตัวเองในอุดมคติภายใน1 นาทีคุณผู้ฟังจะเล่าอย่างไรเอาประโยคนี้ไปครับเราเชื่อและศรัทธาในจุดดังนั้นเราจะจุดเพื่อจุดครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นหน้าจอให้นะครับนี่คือ one minute self mantra ครับ
เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของผมแล้วกันครับผมเชื่อและศรัทธาในความรู้และการศึกษาดังนั้นผมจะถ่ายทอดความรู้และทำให้ผู้คนค้นพบอิสรภาพจากการศึกษาเพื่อที่จะให้ผู้คนค้นพบความสำเร็จอันแท้จริงอันเป็นบ่อกำเนิดแห่งอิสรภาพในชีวิตจริงๆเพียงแค่20 วิก็อาจจะจบแล้วครับยิ่งกระชับท่านจะยิ่งพูดง่ายหรือถ้าท่านรู้สึกว่าอยากจะเติมให้ยาวเติมได้เลยครับแล้วก็พูดกับตัวเองซ้ำๆบ่อยๆเท่านี้เลยครับทุกท่านนี่คือ one minute self mantra นะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมทำไว้ในคอร์สเรียน empower communication ซึ่งทุกท่านสามารถดูได้ใน Line Shop นะครับเราได้ทำคอร์สย้อนหลังไว้ให้แล้วเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราพูดซ้ำๆและย้ำกับตัวเองมันจะซึมลงเข้าไปในจิตวิญญาณแล้วเมื่อจิตวิญญาณเปลี่ยนจิตวิญญาณที่จับต้องไม่ได้จะไปควบคุมทุกอย่างที่จับต้องได้มันอาจจะดูเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ครับแต่นี่คือความจริงชีวิตของเราเป็นแบบนี้ครับและถ้าทุกท่านอยากเข้าใจให้ลึกซึ้งถ้าศึกษาเรื่องควอนตัมกับจิตวิญญาณทุกท่านจะเข้าใจแบบปรุโปร่งเลยสุดท้ายนะครับเรามากันที่ข้อสุดท้ายครับข้อนี้จะทำให้ทุกท่านเอาชนะข้อจำกัดเอาชนะความเชื่อและทำให้ทุกท่านเห็นเป้าหมายบางอย่างที่จำเป็นในการดำรงชีวิตอันเป็นสำคัญการเรียนรู้ครับ leader are reader ผู้นำชั้นยอดคือนักอ่านและนักเข้าหาตำราเพราะวิธีเอาชนะข้อจำกัดที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์คือการศึกษาและการเข้าหาความรู้ครับใช่ครับอย่างที่ทุกท่านกำลังทำอยู่ตอนนี้ครับท่านจะเอาเวลาไปถ่ายโซเชียลท่านจะเอาเวลาไปกินขนมนอนเอกเขนกบนโซฟาก็ได้แต่ท่านไม่ทำท่านเอาเวลามาศึกษาหาความรู้เพิ่มนี่แหละครับคืออีกหนทางหนึ่งในการเอาชนะสเตทเอาชนะร่างกายเอาชนะความเชื่ออันจำกัดเอาชนะทุกข้อจำกัดความรู้ครับนี่คือข้อสุดท้ายที่ผมนำมาให้ครับไม่มีกระบวนการอะไรทั้งสิ้นเพราะสิ่งที่ท่านทำอยู่ก็เป็นกระบวนการในตัวมันเองอยู่แล้วเอาละครับทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านจ้องมองไปที่กระดาษที่ท่านเขียนนั่นแหละครับความจริงสูงสุดในชีวิตของท่านและผมเชื่อมั่นเสมอว่าท่านทำได้เพราะเราไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมาตั้งแต่แรกแล้วถูกต้องไหมครับสุดท้ายนี่ครับนี่ก็คือเฟสแรกนะครับนี่แค่เฟสแรกนะครับเดี๋ยวเรามาต่อเฟสที่2กันก่อนแต่ผมอาจจะขอเวลาให้ผู้ร่วมงานและตัวผมเองมาเตรียมเนื้อหากันใหม่นะครับเพราะเนื้อหานี้มันไม่ได้ยาวแต่ก็รู้สึกว่าทำนานมากเพราะมันมีความลึกซึ้งทางปรัชญาและก็ทางจิตวิทยาพอสมควรและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน Premium Content ครับพวกเราได้ทำตำราจิตวิทยาตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองที่จะทำให้ท่านค้นพบศักยภาพสูงสุดของชีวิตและคนที่จะค้นพบสิ่งนั้นได้คือตัวท่านเองครับและในวันนี้ครับเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เราได้มาเรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับสุดท้ายการเรียนรู้และการศึกษาจะทำให้ท่านค้นพบอิสรภาพและความสำเร็จในชีวิตเพราะมันจะทำให้ท่านกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและเป็นเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับสุดท้ายนี้ขอให้จักรวาลคุ้มครองครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมและอ้อนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับสวัสดีครับ